คิวที่หนึ่งครับคิวที่หนึ่งคิวที่สองครับคิวที่สองคิวที่สองลูกค้าบัตรคิวที่สามลูกค้าบัตรคิวที่สี่ครับบัตรคิวที่สี่ครับเลขสี่บัตรคิวที่สี่ครับคุณไอซ์สี่คนนะคุณไอซ์คิวที่ห้าครับคุณกวางบัตรคิวที่เจ็ดครับคุณโบครับ Que no me queda a ningún jugador. ลูกค้าบัตรคิวที่แปดครับคุณเดมสองคน บัตรคิวที่เก้าครับบัตรคิวที่สิบบัตรคิวที่11ครับคุณนุ่นหนึ่งคนครับบัตรคิวที่12นะครับคุณฟ้าสองคนครับคุณฟ้าบัตรคิวที่14ครับคุณโคตอนนะครับ6คนที่อยู่หลังขวาด้านข้างเลยนะครับเป็น